สัญญาสูตรว่าด้วยสัญญาครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพึงมีหรือหนอแลการที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปัทวีธาตุว่าเป็นปัทวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวาโยธาตุว่าเป็นวาโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะว่าเป็นอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากินจัญญายตนะว่าเป็นอากินจัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้วที่ตรองตามแล้วด้วยใจก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพึงมีได้อานนท์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพึงมีได้อย่างไรเล่าดูกระอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้ว่าธรรมชาตินั้นสงบธรรมชาตินั้นประณีตคือความสงบแห่งสังขารทั้งปวงความสละคืนอุปธิทั้งปวงความสิ้นตัณหาความสิ้นกำหนัดความดับนิพพานดูกระอานนท์พึงมีได้อย่างนี้แลการที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปัทวีธาตุว่าเป็นปัทวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวาโยธาตุว่าเป็นวาโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะว่าเป็นอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากินจัญญายตนะว่าเป็นอากินจัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้า
เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้วที่ตรองตามแล้วด้วยใจก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์ชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคกระทำประทักษิณแล้วเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้ปราศัยกับท่านพระสารีบุตรครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ถามท่านพระสารีบุตรว่าดูกระท่านสารีบุตรผู้มีอายุพึงมีหรือหนอแลการที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปัทวีธาตุว่าเป็นปัทวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวาโยธาตุว่าเป็นวาโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะว่าเป็นอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากินจัญญายตนะว่าเป็นอากินจัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้วที่ตรองตามแล้วด้วยใจก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาท่านพระสารีบุตรตอบว่าดูกระท่านอานนท์ผู้มีอายุพึงมีได้ดูกระท่านสารีบุตรผู้มีอายุพึงมีได้อย่างไรเล่าดูกระท่านอานนท์ผู้มีอายุภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตคือความสงบสังขารทั้งปวงความสละคืนอุปธิทั้งปวงความสิ้นตัณหาความสิ้นกำหนัดความดับนิพพานดูกระท่านอานนท์ผู้มีอายุพึงมีได้อย่างนี้แลการที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปัทวีธาตุว่าเป็นปัทวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะว่าเป็นอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอารมณ์
ไม่พึงมีความสำคัญในอาคินจัญญายตนะว่าเป็นอาคินจัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้วที่ตรองตามแล้วด้วยใจก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาดูกระท่านสารีบุตรผู้มีอายุน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้วการที่อัดกับอัดพยัญชนะกับพยัญชนะของพระศาสดาและของสาวกเปรียบเทียบกันได้เสมอกันไม่ผิดกันในบทที่เลิศดูกระท่านสารีบุตรผู้มีอายุเมื่อกี้นี้กระผมเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคได้ทูลถามเนื้อความอันนี้แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงพยากรณ์เนื้อความอันนี้ด้วยบทเหล่านี้ด้วยพยัญชนะเหล่านี้แก่กระผมเหมือนที่ท่านพระสารีบุตรพยากรณ์ดูกระท่านสารีบุตรผู้มีอายุน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้วการที่อัดกับอัดพยัญชนะกับพยัญชนะของพระศาสดาและของพระสาวกเปรียบเทียบกันได้เสมอกันไม่ผิดกันในบทที่เลิศนี้จบสัญญาสูตร